ด็กๆมาเดินป่ากันนะคะเอาเป็นเรือเลยปะเรือเลยเรือลอยหาที่ได้ปะนี่ปะมาเลยแล้วมันจะลอยหาที่เองนั่งไหมนั่งเลยเบนเจ๊ดูน้องดิเจ๊บอกเจ๊หนาวเหรอเม็ดฮัลโหลไม่ไปแรงปอไม่ใช่หรอมั้งเบนระวังนะคะแป๊บเผื่อมันลึกไม่ลึกไม่ลึกไล่ปลาไปหาน้องเลยแล้วไล่ปลาไปหาน้องพอแล้วมาที่เดิมได้ตรงนั้นได้ลูกตรงนี้ได้มันไม่ลึกไม่เป็นไรบ๊ายบายเฮ้ยปลาแล้วตัวใหญ่มุดไปจับเลย